มีเรื่องเล่าในหมู่บ้านเล็กๆริมป่าเขาว่าถ้าคืนไหนฝนหลงฤดูตกหนักหมอกลงจัดจนมองไม่เห็นยอดไม้หากได้ยินเสียงหญิงสาวร้องไห้กลางป่าอย่าได้เอ่ยถามอย่าได้หันไปมองผู้เฒ่าผู้แก่เตือนว่าเสียงนั้นอาจไม่ใช่เสียงของคนแต่อาจเป็นเสียงของวิญญาณผู้หลงทางหรือบางทีอาจเป็นเสียงของสิ่งมีชีวิตที่ถูกขังไว้ระหว่างสองโลกแต่มีชายหนุ่มคนหนึ่งที่ไม่เคยเชื่อคำเตือนพวกนั้นเสียเท่าไหร่ขุนพรานหนุ่มของหมู่บ้านเป็นคนขรึมพูดน้อยเขาอยู่กับแม่เพียง2 คนในเรือนไม้เก่าๆยกพื้นต่ำริมป่าเงียบสงบไม่มีใครรู้ว่าขุนเติบโตมากับความว่างเปล่าในบ้านมากแค่ไหนไม่มีเสียงหัวเราะไม่มีคำหวานมีเพียงแม่ผู้ขมึงตึงและลูกชายที่เงียบเหมือนไม่มีตัวตนคืนนั้นเป็นคืนฝนหลงฤดูฟ้าครึ้มหนักลมแรงจนใบไม้ปลิวว่อนฝนสาดเทลงมาไม่ขาดหยดหมอกขาวลอยต่ำจนมองไม่เห็นทิวไม้ข้างหน้าขุนต้องออกจากบ้านกลางดึกเพราะแม่เอะอะว่ามีแพะในคอกหายไปตัวหนึ่งเสียงด่ากราดไล่หลังมาขุนจึงคว้าผ้าคลุมเก่าเดินฝ่าฝนเข้าป่าอย่างเงียบงันเสียงฝนซัดยอดไม้ดังซู่ซ่าสายลมเย็นพัดแรงจนขนลุกแต่เสียงฝนไม่ใช่เสียงเดียวที่ขุนได้ยินในคืนนั้นท่ามกลางเสียงฟ้าร้องและเสียงใบไม้ไหวแว่วเสียงสะอื้นเบาๆแทรกมาแผ่วนักแต่ชัดเจนพอจะทำให้ขุนหยุดเท้าเสียงนั้นไม่ใช่เสียงสัตว์ไม่ใช่เสียงใดที่ขุนคุ้นเคยเป็นเสียงของหญิงสาวร้องไห้อยู่ลึกเข้าไปในเงามืดของป่าขุนหยุดยืนในความมืดเหลียวมองรอบกายคำเตือนของคนเท่าดังเข้ามาในหัวทันทีอย่าเดินตามเสียงร้องกลางป่าอย่าเอ่ยถามอย่าหันไปมองแต่ขุนไม่ได้ถอยเขาไม่ใช่คนกลัวง่ายหรือบางทีก็แค่คนที่อยู่กับความเงียบมานานเกินไปจนกลัวจะได้ยินเสียงตัวเองมากกว่าเสียงนั้นนำขุนไปจนถึงลำธารสายหนึ่งน้ำเชี่ยวไหลแรงเพราะฝนที่ตกไม่หยุดหมอกลอยเหนือผิวน้ำบางเบาแต่เย็นจัดจนรู้สึกได้ถึงกระดูกใต้โขดหินใหญ่กลางทางหญิงสาวผู้หนึ่งนั่งกอดเข่าเปลือยไหล่ผิวขาวนวลดั่งหยาดน้ำนมเรือนผมยาวดำคลับปกปิดบ่าบางๆเอาไว้นางตัวสั่นระริกน้ำตาไหลไม่ขาดสายจนไม่รู้ว่าสิ่งที่เห็นนั้นคือน้ำฝันหรือหยาดโศกนางงามนักงามเกินกว่าที่จะเป็นหญิงใดในหมู่บ้านนี้แต่งามนั้นไม่ใช่งามที่น่าชื่นชมหากแต่น่าหวาดกลัวเพราะมันงามเกินมนุษย์งามจนเหมือนไม่ใช่คนขุนยืนนิ่งมองนางอยู่ครู่ใหญ่ควรจะหันหลังกลับไปเสียตั้งแต่เห็นเงาของนางแต่เท้ากลับไม่ขยับมือของเขาถอดผ้าคลุมเก่าๆจากไหล่ตัวเองแล้วยื่นให้นางอย่างเงียบๆไม่พูดอะไรหญิงสาวเงยหน้าขึ้นช้าๆดวงตาบวมแดงจากการร้องไห้ริมฝีปากซีดจนขาวนางสายหน้าช้าๆแล้วเปล่งเสียงออกมาช้าและแผ่วแทบไม่ได้ยินข้าถูกทิ้งเพราะข้าบินไม่ได้ขุนขมวดคิ้วแน่นคำเล่าของคนเฒ่าในหมู่บ้านย้อนกลับเข้ามาในหัวทันทีหากกินรีไร้ปีกจะไม่มีวันกลับสวรรค์ได้จะต้องติดอยู่ที่โลกนี้จนกว่าใครคนนั้นจะคืนปีกให้นางแต่ขุนไม่ถามไม่ซักไม่ขยี้เขาเพียงยื่นมือไปเบาๆประคองนางขึ้นจากน้ำตัวของนางเบาจนหน้าใจหายเบาเสียจนเหมือนไม่ใช่คนมีเลือดเนื้อขุนพานางกลับบ้านเรือนไม้ยกพื้นต่ำที่แม่เขาระแวงทุกสิ่งที่แปลกปลอมและแน่นอนแม่ของขุนมองหญิงสาวแปลกหน้านี้ด้วยสายตาเย็นชาไม่มีคำทักไม่มีคำถามมีเพียงดวงตาแข็งกร้าวที่จ้องมองราวกับมองสิ่งไม่พึงประสงค์ขุนไม่สนใจเขาจัดที่นอนเล็กๆในห้องเก็บของให้นางค้นหาผ้าเก่าๆของแม่มาให้นางเปลี่ยนไม่พูดอะไรสักคำคืนนั้นฝนยังตกไม่หยุดเสียงหยาดน้ำกระทบหลังคาไม้ดังก้องในความเงียบขุนข่มตาหลับไม่ลงเขานั่งนิ่งฟังเสียงฝนตกฟังเสียงลมหายใจเบาๆของหญิงสาวในห้องข้างๆเช้ามาขุนยืนอยู่หน้าห้องเก็บของมองหญิงสาวที่ยังคงนั่งกอดเข่าไม่พูดไม่ไถ่ถามนางมองออกไปนอกหน้าต่างมองเลยไปไกลกว่าลำธารไกลเสียจนขุนเองก็ไม่อาจตามไปถึงขุนเอ่ยเพียงคำสั้นๆเจ้าชื่ออะไรหญิงสาวเงยหน้าขึ้นช้าๆเสียงของนางเบาๆราวกับสายลมที่พัดผ่านอารินาขุนพยักหน้าช้าๆแล้วบอกนางว่าข้าขุนเขาไม่พูดอะไรอีกเพียงแต่ทิ้งถ้อยคำสุดท้ายเอาไว้ก่อนจะหมุนตัวเดินออกไปเจ้าจะอยู่ที่นี่จนกว่าปีกของเจ้าจะกลับมาขุนไม่รู้เลยว่าคำพูดธรรมดาเพียงไม่กี่คำในวันนั้นจะกลายเป็นพันธนาการที่เขาผูกขังหญิงสาวผู้นั้นไว้กับตัวเองโดยไม่ตั้งใจตั้งแต่วันนั้นหญิงสาวไร้ปีกนามอารินาก็กลายเป็นเงาอีกเงาหนึ่งในบ้านไม้เก่าของขุนนางไม่พูดมากไม่ซักถามไม่ขอไม่โวยวายขุนเองก็ไม่ได้พูดอะไรเกินความจำเป็นมีเพียงอาหารง่ายๆที่วางไว้ให้เธอในทุกมื้อมีเพียงผ้าห่มผืนเก่าที่ขุนหามาให้นางคลายหนาวในยามค่ำคืนบ้านหลังนั้นยังคงเงียบงันเช่นเดิมแม่ของขุนไม่เคยเอ่ยปากถามถึงหญิงแปลกหน้าคนนั้นมีเพียงแววตาแข็งกร้าวของแม่ที่จ้องมองนางด้วยความไม่ไว้ใจสายตานั้นแข็งยิ่งกว่าฝนที่เทโหมในคืนที่ขุนพบเธอแต่นอกเหนือจากสายตาของแม่แล้ว
ยังมีอีกคู่หนึ่งที่เฝ้ามองเรือนหลังนี้อยู่เงียบๆมะลิลูกสาวของเพื่อนแม่ขุนหญิงสาวจากหมู่บ้านเดียวกันผู้แอบเฝ้ามองขุนมานานในเงามืดของตัวเองเธอเห็นเงาของหญิงสาวแปลกหน้าในบ้านยามค่ำเห็นบานหน้าต่างเล็กๆที่เคยปิดสนิทกลับมีแสงจันทร์ลอดออกมามีเสียงฝีเท้าของหญิงที่ไม่เคยมีในบ้านหลังนี้มาก่อนมะลิไม่ได้พูดออกไปในทันทีแต่ใจของนางเริ่มสะสมความสงสัยทีละน้อยดั่งไฟใต้ขี้เถ้าที่รอเพียงลมแรงสักระลอกจะเป่าให้ลุกโชนคืนแล้วคืนเล่าอารินานั่งเงียบข้างหน้าต่างมองเลยออกไปเหนือยอดไม้นางไม่เคยถามหาปีกของตนเองไม่เอ่ยถึงบ้านเกิดมีเพียงเพลงกล่อมเบาๆที่นางฮัมกับตัวเองในบางคืนทำนองอ่อนหวานฟังคล้ายเสียงลมผ่านใบไม้เศร้าแต่สงบนิ่งขุนยังคงออกล่าในป่าเหมือนเช่นทุกวันแต่ในหัวใจของเขามีเสียงหนึ่งก้องอยู่เสมอเสียงของนางที่เอ่ยในคืนฝนตกว่าข้าถูกทิ้งเพราะข้าบินไม่ได้นั่นเองที่ทำให้ในวันหนึ่งขุนตัดสินใจเดินลึกเข้าไปในป่าลึกกว่าทุกครั้งท่ามกลางเงาไม้และเสียงน้ำไหลเขาเห็นบางอย่างแทรกอยู่ในซอกหินริมทานขนนกสีขาวเรืองแสงบางเบาราวกับหยาดหมอกไม่ใช่ขนนกของนกป่าไม่ใช่ขนนกของหงส์แต่มันคือเศษปีกของกินรีขุนยืนนิ่งมือของเขาแตะลงบนขนนั้นช้าๆเบายิ่งกว่าแตะผีเสื้อปลายนิ้วสัมผัสขนนกแล้วสั่นระริกเขารู้ดีว่าสิ่งนี้คือหัวใจของนางถ้านางได้มันคืนเมื่อใดนางจะสามารถบินจากเขาไปได้ทันทีในอกของขุนเสียงบางอย่างตะโกนบอกให้เขาคืนมันให้เธอแต่เสียงอื่นที่ดังยิ่งกว่านั้นกระซิบเตือนเขาเบาๆว่าถ้าเจ้าคืนมันไปเจ้าจะเสียเธอไปตลอดกาลขุนไม่พูดไม่คร่ำครวญเขาเพียงกำขนนั้นแน่นหันหลังกลับนำมันกลับบ้านซ่อนมันไว้ในกล่องไม้ใบเล็กกล่องเก่าที่ขุนขุดซ่อนใต้พื้นห้องนอนของตนเองวางเศษปีกนั้นลงไปเบาๆราวกับกลัวว่ามันจะหายใจไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็นแม้แต่แม่ของขุนเองแม้แต่นางผู้เป็นเจ้าของปีกในยามค่ำคืนนั้นอริยังคงนั่งข้างหน้าต่างเงียบงันฮัมเพลงเดิมเบาๆกับตัวเองขุนยืนอยู่ในเงามืดมองดูเธอเงียบๆไม่พูดอะไรในหัวใจของชายหนุ่มเต็มไปด้วยความกลัวจะเสียเธอไปมากกว่าความกลัวบาปของการขังใครสักคนเอาไว้และบางทีสิ่งที่น่ากลัวที่สุดอาจไม่ใช่การเห็นใครจากไปแต่อาจเป็นการรู้ว่าถ้าปล่อยให้เขาไปเขาอาจไม่หันกลับมาอีกเลยวันแล้ววันเล่าฤดูกาลเปลี่ยนไปดอกไม้ป่าเริ่มผลิบานอีกครั้งหลังฝนหนักผ่านพ้นอารินายังคงเป็นเงาเงียบๆในบ้านไม้หลังนั้นไม่เคยถามหาปีกไม่เคยเอ่ยถึงบ้านเกิดของตนเองมีเพียงรอยยิ้มบางๆที่เธอมอบให้ขุนในทุกมื้อที่เขายื่นข้าวให้นางรอยยิ้มอ่อนโยนแต่ซ่อนแววไกลลิบอยู่ในแววตาวันเวลาผ่านไปเงียบงันแต่ในความเงียบมีชีวิตใหม่เกิดขึ้นในบ้านหลังนั้นอารินาตั้งครรภ์ลูกชายเลือดผสมระหว่างมนุษย์กับกินรีนางตั้งชื่อให้เขาว่าลมโชยเด็กน้อยที่เกิดจากค่ำคืนแห่งการช่วยเหลือแต่เติบโตมาท่ามกลางความเงียบของพันธนาการขุนเฝ้ามองลูกชายตัวน้อยอย่างไม่รู้จะอธิบายความรู้สึกในใจตัวเองอย่างไรเขารู้ดีว่าลมโชยคือสายใยที่ผูกโยงเขากับอารินาเอาไว้แน่นยิ่งกว่าเศษปีกที่เขาซ่อนไว้ใต้พื้นห้องนอนแต่แม่ของขุนไม่เคยยอมรับเด็กน้อยผู้นี้ในสายตาของหญิงแก่ผู้หัวแข็งลมโชยคือเครื่องหนึ่งของสิ่งที่นางเกลียดที่สุดคือเงาของสิ่งที่พรากคนรักของนางไปในอดีตแม่ของขุนไม่พูดอะไรมากแต่แววตาของนางแข็งยิ่งกว่าหินและเย็นยิ่งกว่าฝนในคืนแรกที่อารินาก้าวเข้ามาในบ้านนี้ในหมู่บ้านข่าวหรือเริ่มแทรกซึมมีเสียงกระซิบว่าขุนซ่อนหญิงสาวแปลกหาน้าไว้ในบ้านเสียงกระซิบเหล่านั้นเริ่มต้นจากมะลิหญิงสาวที่เคยเฝ้ามองขุนด้วยความหวังว่าวันหนึ่งเขาจะหันมามองนางเช่นเดียวกับที่เขามองหญิงแปลกหน้าในบ้านมะลิไม่ได้เลือกโวยวายไม่ได้เลือกทำลายแต่นางเลือกรอวันที่ความลับของขุนจะเปิดออกด้วยมือของเขาเองและวันนั้นก็มาถึงคืนหนึ่งขณะที่ขุนออกล่าในป่ามะลิแอบเข้ามาในบ้านเงียบๆนางเดินสำรวจเรือนเก่าอย่างระวังจนในที่สุดมือของนางก็พบกับกล่องไม้ใบเล็กที่ซ่อนอยู่ใต้แผ่นไม้เก่าในห้องนอนของขุนนางเปิดกล่องออกและสิ่งที่อยู่ข้างในนั้นทำให้นางนิ่งงันไปชั่วครู่ขนนกสีขาวเรืองแสงบางเบาเส้นใยของอิสรภาพของหญิงสาวในบ้านหลังนี้เศษปีกของกินรีนางไม่เอ่ยอะไรในทันทีไม่ร้องไม่โวยไม่บอกใครแต่ในใจของมะลิมีรอยยิ้มบางๆผุดขึ้นมาเพราะนางรู้ดีแล้วว่าความจริงจะต้องเผยออกมาในไม่ช้าและไม่จำเป็นต้องเป็นนางที่เป็นคนพูดขณะเดียวกันนั่นเองอารินาเดินผ่านมานางเห็นเงาของมะลิที่แอบซ่อนตัวอยู่ในเงามืดของบ้านหญิงสาวกินรีไม่พูดอะไรไม่ถามไม่ไล่แต่นางรู้ดีแล้วว่าอะไรซ่อนอยู่ใต้แผ่นไม้เพราะในคืนนั้นเองหลังมะลิจับไปเงียบๆอารินาเดินเข้าไปในห้องนั้นนางเปิดกล่องไม้เล็กๆด้วยมือตัวเองหยิบขนนกเส้นนั้นขึ้นมาแนบอกหลับตาแน่นป
ล่อยให้น้ำตาไหลเงียบๆไม่ใช่เสียงร้องโวยวายไม่ใช่เสียงกล่าวโทษมีเพียงเงียบงันกับน้ำตาที่ไหลปนกับลมหายใจเช้ามาขุนกลับจากป่าพบว่าที่นอนเล็กๆว่างเปล่าไม่มีอารีนาไม่มีลมโชยข้างหมอนมีเพียงกระดาษแผ่นเล็กๆตัวอักษรบางเบาเพียง1 บรรทัดที่นางทิ้งไว้ให้จงตามข้ามาด้วยใจไม่ใช่ด้วยกรงขุนยืนนิ่งมือกำกระดาษแผ่นนั้นแน่นหัวใจว่างเปล่าเหมือนเงาของห้องที่ไร้ผู้คนบางครั้งการขังใครสักคนเอาไว้ไม่ได้ใช้โซ่ตรวนหากแต่ใช้ความกลัวจะเสียเป็นโซ่และมันขังได้แน่นกว่าโซ่เหล็กเสียอีกในมือของเขาเศษปีกของนางยังอยู่ขนนกสีขาวเรืองแสงเส้นนั้นยังคงนุ่มนวลดั่งหยาดหมอกในรุ่งเช้าแต่มันหนักยิ่งกว่าก้อนหินในอกของขุนเสียอีกขุนออกตามหานางทันทีไม่รีรอไม่อธิบายให้แม่ฟังไม่แม้แต่จะหันไปมองมะลิที่ยืนเงียบอยู่ในเงาบ้านอย่างผู้รู้เห็นทุกอย่างเส้นทางที่ขุนนึกถึงเป็นที่แรกคือป่ามายาป่าต้องห้ามที่คนในหมู่บ้านเล่ากันมาว่าเป็นทางผ่านของผู้ที่ไม่ใช่คนและไม่ใช่สัตว์ว่ากันว่าหากจะไปถึงแดนฟ้าแดนที่กินรีอาศัยอยู่จะต้องผ่านป่านี้เท่านั้นขุนแบกลมโชยลูกชายตัวน้อยไว้ในอกเด็กน้อยไม่ขัดขืนเพียงยิ้มบางๆให้พ่อของตนราวกับรู้ดีว่าการเดินทางครั้งนี้ไม่ใช่เพียงเพื่อแม่ของเขาแต่มันเป็นหนทางที่จะคลี่คลายพันธนาการของทุกฝ่ายท่ามกลางม่านหมอกขาวหนาขุนเดินลึกเข้าไปในป่ามายาเสียงนกในป่าเงียบสนิทไม่มีเสียงสัตว์สักตัวมีเพียงเสียงฝีเท้าของขุนกับเสียงละมหายใจบางๆของลมโชยในอ้อมแขนป่ามายาไม่ได้มีประตูไม่ได้มีรั้วกั้นแต่มีจุดหนึ่งที่ลำธารสายหนึ่งไหลสวนทางกับตัวเองน้ำไหลย้อนกลับขึ้นต้นน้ำโดยไม่อาจหาเหตุผลได้คนในหมู่บ้านเชื่อกันว่าตรงนั้นคือทางข้ามขุนหยุดยืนตรงลำธารนั้นลมโชยไว้แนบอกแล้วก้าวลงน้ำทันทีที่ฝ่าเท้าแตะน้ำกระแสน้ำหยุดนิ่งหมอกหนาขึ้นในบัดดลและในหมอกนั้นเงาชายรูปร่างสูงใหญ่ปรากฏขึ้นเรือนกายสีขาวดั่งงาช้างเรืองรองด้วยแสงประหลาดใบหน้าคมเข้มดวงตาดำลึกเหมือนบ่อน้ำไร้ก้นเขาคือเทพคัจฉสารเทพคัจฉสารไม่ใช่คนไม่ใช่สัตว์แต่เป็นผู้เฝ้าประตูสู่แดนฟ้าและมากไปกว่านั้นเขาคือศัตรูหัวใจของขุนคัจฉสารจ้องมองขุนเงียบๆอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะเอ่ยเสียงนุ่มลึกแต่เยือกเย็นดั่งเหล็กกล้าเจ้าคือมนุษย์ผู้ขังนางไว้ขุนไม่ตอบเพียงยืนนิ่งกอดลมโชยแน่นคัจฉสารก้าวเข้ามาใกล้อีกก้าวเอ่ยต่อด้วยน้ำเสียงเย้ยหยันที่ปกปิดไม่มิดข้าจะเป็นคนปล่อยนางเองและแล้วหมอกก็แตกออกเผยให้เห็นร่างสูงใหญ่ของพระราชาแห่งแดนฟ้าเรือนกายของพระองค์ประดับด้วยผ้าคลุมสีเงินปักลวดลายเมฆทองดวงตาสงบนิ่งแต่แฝงไปด้วยอำนาจที่ไม่อาจต่อต้านพระราชามองขุนอยู่นานแล้วเอ่ยช้าๆด้วยเสียงมั่นคงมนุษย์เอ๋ยเจ้าจะมาเพื่อทวงหญิงคืนหรือเพื่อปลดปล่อยหญิงนั้นจากพันธนาการของตนเองขุนตอบเสียงเรียบข้ามาเพื่อคืนเสรีภาพให้กับนางคำตอบนั้นทำให้พระราชาเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะพยักหน้าเล็กน้อยแล้วเอ่ยต่อด้วยเสียงที่หนักแน่นถ้าเช่นนั้นเจ้าจงพิสูจน์มีบททดสอบ3 ด่านด่านแห่งอดีตด่านแห่งใจและด่านแห่งสัตว์ผ่านมันไปแล้วข้าจะไม่ขวางทางเจ้าอีกขุนไม่ถอยไม่แม้แต่จะก้มหน้าลงหลบสายตาเขาตอบรับโดยไม่มีความลังเลในดวงตาพระราชาเอื้อมมือไปแตะลำธารที่ไหลย้อนกลับน้ำค่อยๆแยกออกเผยเส้นทางสายหมอกที่ทอดยาวเข้าไปในเงาป่าขุนก้าวเท้าแรกลงไปในเส้นทางนั้นโดยมีลมโชยแนบอกข้างหลังของเขามีสายตาของเทพคัจฉสารจ้องมองนิ่งๆไม่ละสายตาและเบื้องหน้ามีบทพิสูจน์รออยู่บทพิสูจน์ที่ไม่ได้ถามว่าเจ้ารักเธอไหมแต่ถามว่าเจ้ารักเธออย่างไรบททดสอบแรกเริ่มต้นที่ป่าความจำสถานที่ซึ่งทุกเสียงทุกเงาในอดีตจะกลับมาร้องขอให้เจ้าหันกลับไปหาขุนก้าวเดินเข้าสู่ป่านั้นอ้อมแขนยังคงโอบลมโชยแน่นลูกชายที่หลับสนิทในอ้อมกอดไม่รู้ว่าเบื้องหน้าของบิดาคืออะไรหมอกหนาโอบล้อมรอบกายจนมองไม่เห็นทางข้างหน้าแต่สิ่งที่ขุนได้ยินกลับไม่ใช่เสียงฝีเท้าของตนเองหากเป็นเสียงจากความทรงจำที่เขาเก็บซ่อนไว้ในใจมาตลอดชีวิตเสียงแม่ของขุนเสียงที่เคยดุด่าเขาในทุกค่ำคืนเสียงร้องไห้สะอึกสะอื้นยามพ่อของขุนจากไปเพราะเลือกผู้หญิงคนอื่นแทนนางอย่าไปอย่าทิ้งแม่เหมือนพ่อของเจ้าเสียงนั้นดังใกล้เข้ามาในหมอกเหมือนเงาของแม่ยืนอยู่ไม่ไกลจากทางที่ขุนกำลังก้าวเดินขุนหลับตาแน่นหัวใจสั่นไหวแต่ฝ่าเท้ายังคงก้าวไปข้างหน้าไม่หันกลับวะอีกก้าวเสียงของลมโชยลูกชายของเขาเองเสียงไออ่อนๆของเด็กป่วยเสียงเรียกพ่อด้วยเสียงสั่นเครือพ่ออย่าทิ้งข้านะเสียงนั้นบาดลงกลางใจขุนยิ่งกว่ามีดแต่ขุนรู้ดีว่าหากหันกลับในตอนนี้ทุกสิ่งที่เขาทำมาทั้งหมดจะสูญเปล่าก้าวต่อไปเสียงของอารีนานางเอ่ยเบาๆเหมือนในคืนแรกที่เขาพบเธอข้าอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีเจ้าเสียงของหญิงสาวที่เขารักที่สุดแต่ขุนกำหมัดแน่นกัดฟันเดินต่อไม่หันหลังไม่หยุดก้าวเสียงเหล่านั้นดังขึ้นพร้อมกันแม่ร้องไห้
ลูกไอเมียว้าว่อนเสียงสามเสียงกระหน่ำเข้าใส่หัวใจของขุนดั่งพายุหมอกขาวกลายเป็นสีเทาเข้มเงาดำๆเริ่มล้อมรอบทางเดินแขนขาวๆของเงาแม่ยื่นมาจะคว้าข้อแขนของขุนไว้เงาเล็กๆของลมโชยวิ่งตัดหน้าเข้าไปร่างโปร่งบางของอารินายืนอยู่ข้างทางดวงตานองน้ำแต่ขุนเดินผ่านทุกเสียงทุกเงาโดยไม่แม้แต่จะหันกลับไปมองก้าวต่อไปอย่างมั่นคงแม้ใจจะสั่นแม้น้ำตาจะไหลเงียบๆอยู่ในอกเมื่อขุนก้าวพ้นเงาสุดท้ายหมอกก็เริ่มจางลงเสียงทั้งปวงเงียบหายเงาทั้งหมดสลายไปกับอากาศเบื้องหน้าป่ากลับกลายเป็นลานหญ้าโล่งกว้างมีแสงแดดอ่อนๆสาดลงมาเป็นครั้งแรกตั้งแต่เขาเดินเข้ามาด่านแรกผ่านพ้นด่านที่สองเรียกว่าด่านแห่งใจมันไม่ใช่เส้นทางไม่ใช่กำแพงไม่ใช่กับดักแต่เป็นบททดสอบที่คุณต้องเผชิญหน้ากับสิ่งที่ตัวเองทำโดยไม่มีที่ให้ซ่อนเมื่อคุณก้าวเข้าสู่ด่านนี้หมอกที่เคยล้อมรอบก็จางหายแทนที่ด้วยเวทีโล่งกว้างคล้ายลานพิธีเบื้องหน้าของเขายังคงมีพระราชาแห่งแดนฟ้าเป็นผู้เฝ้ามองแต่ผู้ที่ยืนอยู่ข้างพระราชาคือเทพคชสารก้าวออกมาช้าๆในมือของเขาถือดาบเล่มหนึ่งแต่ดาบนั้นไม่ได้มีไว้เพื่อฟาดฟันหากแต่มีไว้สะท้อนความจริงเสียงของคชสารเปล่งออกมาในลานว่างนั้นดังชัดในความเงียบมนุษย์เจ้าคิดว่าตัวเองเป็นเหยื่อของความรักหรือแท้จริงเจ้าเองคือผู้ทำลายความรักนั้นด้วยมือตัวเองขุนยืนนิ่งไม่ตอบคชสารไม่รอคำตอบเขาเงื้อดาบขึ้นสูงแล้วทิ่มลงกับพื้นเบื้องหน้าภาพสะท้อนในคมดาบนั้นไม่ใช่เงาของขุนแต่เป็นภาพของอารินาในทุกขณะที่นางนั่งเงียบๆข้างหน้าต่างคืนแล้วคืนเล่าเฝ้ารอไม่กล้าถามถึงปีกของตนเองเพราะรู้ดีว่าปีกของนางไม่ได้หายไปไหนหากแต่อยู่ในกล่องไม้เล็กๆใต้แผ่นพื้นในห้องของขุนเองคชสารเสียงเยือกเย็นเจ้าขังเธอไว้ด้วยมือของเจ้าเองไม่ใช่ด้วยโซ่ไม่ใช่ด้วยเชือกแต่ด้วยความกลัวของเจ้าเองขุนยืนนิ่งสายตาไม่ละไปจากภาพในคมดาบน้ำเสียงของคชสารแข็งขึ้นอีกหากเจ้ารักเธอใหญ่จึงไม่ยอมคืนปีกให้นางเงียบงันมีเพียงเสียงลมหายใจของขุนก่อนที่เขาจะพูดเพียงคำเดียวช้าๆแต่ชัดเจนข้าไม่ใช่คนดีข้าแค่รักเธอด้วยความกลัวคำสารภาพนั้นไม่ใช่เสียงของผู้พ่ายแพ้แต่มันคือเสียงของผู้ที่เริ่มมองเห็นตัวเองพระราชาแห่งแดนฟ้าเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะพยักหน้าเบาๆแล้วกับขุนว่าเจ้าผ่านแล้วแต่ยังไม่พอเหลืออีกหนึ่งด่านสุดท้ายบททดสอบสุดท้ายด่านแห่งสัตว์บทพิสูจน์ว่าจะพูดจริงทำจริงหรือเป็นเพียงปากเปล่ากลางลานกว้างปรากฏเพลิงคำสัตย์เปลวไฟสีฟ้าใสลุกโชนสูงถึงฟ้าไฟที่ไม่มีวันไม่สิ่งใดนอกจากความไม่จริงใจพระราชาชี้ไปที่เปลวไฟนั้นกับคุณว่าถ้าความรักของเจ้าเป็นจริงไฟนี้จะไม่อาจแตะต้องเจ้าได้แต่ถ้าเจ้ายังมีความหวังว่าจะครอบครองจงรู้ไว้เพลิงนี้จะเผาเจ้าจนไม่เหลือเท่าคชสารยืนอยู่ไม่ไกลนักเรือนร่างของเขาเริ่มเปลี่ยนไปผิวขาวเรืองรองกลับกลายเป็นสีดำสนิทหน้าเปลี่ยนเป็นยาวแววตากลายเป็นสีเลือดร่างของเขาแปรเปลี่ยนเป็นช้างดำอสูรแห่งอารมณ์หึงหวงแรงอาฆาตของคนที่รักแต่ไม่ได้ครอบครองช้างดำกำพุ่งเข้าหาขุนด้วยพลังมหาศาลแต่ขุนไม่ชักดาบไม่ตั้งท่าไม่ตอบโต้เขายืนอยู่ตรงนั้นกอดลมโชยแนบอกไว้แน่นมองตรงเข้าไปในเปลวไฟด้วยดวงตาเปล่าเปลือยใจขุนเพียงประโยคเดียวให้เธอเลือกเถิดข้ายอมแพ้แต่ข้าไม่เคยไม่รักเปลวไฟสีฟ้าลุกโชนสูงขึ้นแต่เปลวไฟนั้นไม่อาจแต่ต้องขุนได้แม้ปลายชายเสื้ออสูรช้างดำกรีดร้องร่างเริ่มแตกสลายกลับคืนเป็นเทพคชสารยืนนิ่งน้ำตาซึมในดวงตาแดงก่ำนั่นไม่ใช่เสียงร้องของปีศาจแต่เป็นเสียงร้องของคนที่เจ็บจากการรักแต่ไม่ได้ถูกรักต่อพระราชายกมือขึ้น
เปลวไฟสงบลง หลังผ่านบทพิสูจน์ทั้งสาม ขุนยังคงยืนนิ่ง มีลมโชยแนบอกเหมือนเดิม พระราชาแห่งแดนฟ้าหันไปหาอารินา นางยืนอยู่ตรงนั้นตลอดเวลาเฝ้ามองขุนเงียบๆตั้งแต่ต้นจนจบ พระราชาเอ่ยกับนางเบาๆ ข้าไม่ขวางทางเจ้าอีกแล้วจงเลือกเอาเถิดว่าจะอยู่หรือจะบินกลับสู่ฟ้า อารินาเงยหน้าขึ้น ดวงตาของนางเต็มไปด้วยหยาดน้ำตาแต่แฝงด้วยแววแน่วแน่ นางเอ่ยช้าๆ เจ้าคือคนเดียวที่ไม่จับข้าไว้และนั่นทำให้ข้าอยากอยู่เอง นางยื่นมือไปหาขุน และบอกกับพระราชาว่า ข้าขอสลับปีกของข้าเพื่อเป็นมนุษย์เพื่อจะได้อยู่ตรงนี้ไม่ใช่เพราะถูกขัง แต่เพราะข้าเลือกอยู่เอง ลมโชยหัวเราะเบาๆในอ้อมแขนของขุน ปีกบางๆเริ่มกางออกที่หลังของเด็กน้อย ไม่ใช่ปีกของผู้ถูกขัง แต่เป็นปีกของผู้ที่เลือกจะโบยบินในโลกใบนี้ด้วยเลือดสองสายของพ่อและแม่ ขุนยืนนิ่งมองลูกชายและอารินา ในใจของเขาไม่มีคำพูดใดจะเอ่ยออกมา นอกจากเพียงการยิ้มบางๆเป็นครั้งแรกในชีวิตที่เขายิ้มจากใจ ที่ปลายขอบฟ้ามะลิเดินจากไปเงียบๆ ไม่มีใครได้ยินเสียงฝีเท้าของนาง ทิ้งไว้เพียงกระดาษแผ่นเล็กๆ ในนั้นมีตัวอักษรสั้นๆ เขียนไว้เพียงไม่กี่คำ ข้าหวังให้เขารักข้า แต่นางหวังให้เขาเป็นอิสระ นั่นต่างกัน และบางที นั่นเองคือบทสรุปของเรื่องราวทั้งหมดนี้ เพราะแท้จริงแล้ว ความรักที่แท้จริงไม่ใช่การจับไว้แน่น แต่คือการปล่อยแล้วเขายังเลือกจะอยู่กับเราเอง ขอบคุณที่รับฟังเรื่องราวของเราในวันนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเรื่องเล่าข้ามมิติ เพื่อเดินทางไปยังเรื่องราวต่อไปด้วยกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้าครับ